มีใครไม่เคยฟังซีดีหลวงพ่อไม่เคยดู YouTube เลยมีไหมยกมือหน่อยไม่ต้องอายนะไม่เคยก็ยกมือมีไหมไม่มีก็ดีแล้วนะอ๋อมีหนึ่งคนหลวงพ่อแนะนำให้ไปฟังเอานะเอาซีดีไปก็ได้ที่วัดมีแจกให้ธรรมะไม่ใช่ของยากก็จริงนะแต่มันเป็นของแปลกใหม่ที่เราไม่เคยรู้อย่างตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราสนใจสิ่งข้างนอกตลอดตอนเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็มาชวนเราคุยดึงดูดความสนใจเราไปที่พ่อที่แม่อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่มาเยี่ยมตอนเราเล็กๆเกิดใหม่ๆมาจ้าเอ๋จ้าเอ๋อะไรเนี่ยชวนให้เราสนใจออกข้างนอกตลอดให้เราถูกฝึกที่จะให้รู้ออกไปข้างนอกแต่มันก็จำเป็นถ้าไม่รู้ข้างนอกเลยมันก็อยู่กับโลกเขาไม่ได้นี่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยสิ่งจูงใจภายนอกมาเป็นยิ่งเยอะแยะไปหมดเลยเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มองคนที่เราชอบอะไรเงี้ยทำอะไรก็สนใจของข้างนอกมายุคนี้ก็มีข่าวสารเยอะแยะวันหนึ่งหลวงพ่อเคยอ่านเจอนะเขาบอกคนสมัยอยุธยาเนี่ยตลอดชีวิตนะรับข้อมูลข่าวสารนะยังไม่เท่าพวกเราในยุคนี้รับในอาทิตย์เดียวเรารับข้อมูลจากข้างนอกเนี่ยเยอะแยะเลยวันหนึ่งเพราะฉะนั้นความสนใจของเราเนี่ยมันมีแต่พุ่งออกข้างนอกเรายิ่งนับวันเนี่ยกระแสดึงดูดภายนอกเนี่ยมันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆการที่จะทวนกระแสนะเคยได้ยินไหมคำว่าทวนกระแสทวนกระแสของจิตใจเราเนี่ยกลับเข้ามาหาตัวเองนะมันเลยเป็นเรื่องแปลกใหม่เป็นเรื่องประหลาดไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินพระพุทธเจ้าสอนให้โอปนัญิโกน้อมเข้ามาหาตัวเองนี่เราไม่รู้จักการน้อมเข้าไปหาตัวเองการเรียนรู้ตัวเองเป็นธรรมะซึ่งเป็นของง่ายๆนะเลยกลายเป็นของทำยากเลยเพราะเราไม่คุ้นเราไม่รู้จักวิธีการที่เราจะมาเรียนรู้ตัวเองได้จะต้องรู้ก่อนว่าเราเรียนรู้ตัวเองไปเพื่ออะไรถ้าเราเรียนรู้ตัวเองอย่างแจ่มแจ้งนะเราจะรู้เลยว่าตัวเรากับสิ่งที่แวดล้อมอยู่ข้างนอกนี่ก็อันเดียวกันตัวเราเนี่ยเป็นแค่ฝุ่นละอองของโลกอันเล็กๆเป็นเศษธุลีเล็กๆของจักรวาลไม่ได้มีความหมายอะไรเลยอย่างพวกเราชาวโลกทั้งหลายทั้งโลกนะหลายพันล้านตายไปพร้อมๆกันเนี่ยไม่ได้ทำให้จักรวาลนี้กระเทือนเลยไม่ได้มีความหมายอะไรเนี่ยแต่ว่าความสำคัญมั่นหมายว่ากูเก่งกูใหญ่นะกูอย่างนั้นกูอย่างนี้มันเลยทำให้เราตัวโตกว่าความเป็นจริงในความเป็นจริงแล้วเราเป็นแค่ฝุ่นละอองเล็กๆไม่มีความหมายจะอยู่หรือจะตายก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะกับโลกกับจักรวาลนี้ความสำคัญตัวผิดเรียกว่ากูอย่างโน้นกูอย่างนี้ก็เลยดิ้นรนตลอดเวลานะหาความสงบสุขในจิตใจไม่ได้สักทีพระพุทธเจ้าสอนเราให้โอปนัญิโกน้อมเข้ามาหาตัวเองมาเรียนรู้ตัวเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือกายกับใจ
เราจะเรียนรู้กายกับใจได้อันแรกเลยต้องมีสติสติคือเครื่องมือที่จะรู้กายคือเครื่องมือที่จะรู้ใจรู้ถึงความมีอยู่ของกายรู้ถึงความมีอยู่ของใจนั่นคือตัวสตินะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวปัญญาปัญญาเนี่ยคือตัวที่รู้ความจริงรู้ความจริงของกายรู้ความจริงของใจมันจะไม่เหมือนกันนะการรู้กายรู้ใจเนี่ยรู้ด้วยสติอย่างเราจะขยับขยื่นเนี่ยเราคอยรู้สึกอยู่เรียกว่าเรามีสติแต่มันยังพ้นทุกข์ไม่ได้การถ้าเรามีสติจดจ่ออยู่ไปเรื่อยๆสิ่งที่ได้คือสมาธิได้สงบเฉยๆตัวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์พ้นโลกพ้นวัฏฏะสงสารได้คือตัวปัญญาสติรู้ว่าร่างกายมีอยู่จิตใจมีอยู่ร่างกายเคลื่อนไหวจิตใจเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยสติเป็นตัวรู้ตัวสภาวะสภาวะของรูปธรรมสภาวะของนามธรรมปัญญาเนี่ยเป็นความฉลาดของจิตที่จะรู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงสติเนี่ยสามารถทำให้เราแยกได้ว่าโลภกับโกรธไม่เหมือนกันสุขกับทุกข์ไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันจำแนกได้ว่าโลภกับโกรธมีลักษณะที่แตกต่างกันมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันลักษณะเฉพาะตัวเรียกวิเศษลักษณะลักษณะพิเศษนะโลภก็มีลักษณะพิเศษของโลภโกรธก็มีลักษณะพิเศษของโกรธฟุ้งซ่านก็มีลักษณะพิเศษของฟุ้งซ่านหดหู่ก็มีลักษณะพิเศษของหดหู่สุขทุกข์ก็มีลักษณะพิเศษของแต่ละตัวไปนั้นสภาวะแต่ละตัวสภาวะธรรมทั้งรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะเฉพาะมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวทำให้สามารถแยกได้ว่าตัวนี้กับตัวนี้เป็นคนละตัวกันโลภกับโกรธนั้นคนละตัวสุขกับทุกข์คนละตัวกันดีกับชั่วก็คนละตัวกายกับใจก็คนละตัวดินน้ำไฟลมก็เป็นคนละตัวกันแต่ละตัวนี่เราแยกได้นะแต่แค่เนี้ยยังไม่พ้นทุกข์หรอกแค่เห็นลักษณะเฉพาะตัวของสภาวะธรรมแต่ละตัวเนี่ยยังไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้เราจะพ้นทุกข์ได้ถ้าเราเห็นลักษณะร่วมของสภาวะธรรมทุกตัวนะยกเว้นนิพพานเป็นสภาวะที่แยกออกไปต่างหากรูปธรรมนามธรรมอื่นมีลักษณะร่วมกันคือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์นะความเป็นอนัตตาคำว่าไม่เที่ยงหมายถึงสิ่งซึ่งเคยมีนะถึงจุดหนึ่งมันไม่มีนะสิ่งที่เคยมีมันไม่มีนี่เรียกว่ามันไม่เที่ยงทุกขัง ความเป็นทุกข์หมายถึงว่าสิ่งซึ่งกำลังมีนะสิ่งซึ่งกำลังมีอยู่ต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้หมดไปสิ้นไปนะอนิจจังเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่เคยมีนั้นมันดับไปทุกขังเนี่ยเห็นว่าสิ่งซึ่งยังไม่ดับนะกำลังถูกบีบคั้นให้ดับอนัตตาก็คือสิ่งทั้งหลายจะมีอยู่จะตั้งอยู่หรือจะดับไปเป็นไปตามเหตุไม่ใช่ตามที่เราสั่งนะเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาสามตัวนี้เป็นลักษณะร่วมของสภาวะธรรมส่วนใหญ่ยกเว้นพระนิพพานนอกนั้นตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งหมดเลยถ้าเราเห็นสภาวะทีละตัวนะมันยังปล่อยวางไม่ได้จริงอย่างเราเห็นแล้วสุขกับทุกข์ไม่เหมือนกันเราก็จะอยากได้สุขเราก็จะอยากหนีทุกข์เห็นไหมจะเกลียดอันหนึ่งจะชอบอันหนึ่งใจไม่มีวันเข้าสู่ความเป็นกลางเลย
เมื่อลำพังเห็นตัวสภาวะนะเช่นโลภโกรธหลงแต่ละตัวสุขทุกข์ดีชั่วแต่ละตัวหรือธาตุดินน้ำไฟลมแต่ละตัวเนี่ยไม่สามารถปล่อยวางได้เราจะเกิดชอบอันนี้เกลียดอันนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะเรายังไม่มีปัญญาแทงตลอดว่าสภาวะทุกๆตัวเสมอกันเท่าเทียมกันนะด้วยความไม่เที่ยงด้วยความเป็นทุกข์ด้วยความเป็นอนัตตางั้นการเจริญปัญญาเนี่ยมาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนากรรมฐานไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการคิดนึกปัญญาที่เกิดจากการอ่านการฟังปัญญาอย่างนั้นกิเลสไม่กระเทือนเท่าไหร่หรอกดีไม่ดีกิเลสหยาบหายไปแต่เกิดกิเลสละเอียดนั้นเกิดมาหน้าตากูเก่งกว่าคนอื่นเรียนมาเยอะปัญญาที่จะล้างกิเลสได้ต้องเป็นวิปัสสนาปัญญาถึงจะล้างกันได้เด็ดขาดวิปัสสนาปัญญานั้นต้องเห็นไตรลักษณ์ของสภาวะทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นลักษณะร่วมลักษณะร่วมในภาษาบาลีก็เรียกว่าสามัญลักษณะลักษณะทั่วไปของสิ่งที่เป็นสังขารลักษณะทั่วไปถ้าเห็นอย่างนี้ว่าสุขกับทุกข์เกิดแล้วก็ดับเหมือนกันใจมันก็จะไม่หิวความสุขใจมันจะไม่เกลียดความทุกข์เนี่ยการที่เราเห็นสภาวะทั้งหลายมันเสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยจิตถึงจะยอมปล่อยวางไม่งั้นจิตก็จะรักอันหนึ่งเกลียดอันหนึ่งไปเรื่อยๆมันไม่เห็นท่องแท้ว่าสภาวะทั้งหลายสุขและทุกข์ดีและชั่วหยาบและละเอียดภายในและภายนอกอยู่ใกล้อยู่ไกลแท้จริงแล้วเสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ถ้าสามารถเห็นว่าสภาวะทั้งหลายมันเสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ได้เนี่ยใจมันก็จะไม่ชอบอันหนึ่งไม่เกลียดอันหนึ่งใจก็จะหมดการดิ้นรนใจของเราเป็นทุกข์เนี่ยเพราะมันดิ้นทำไมมันดิ้นเพราะมันโง่คือมันไม่เห็นว่าสภาวะทั้งหลายเนี่ยมันเท่าเทียมกันนะมันเกิดแล้วดับเหมือนกันเมื่อเราต้องมาฝึกตัวเองนะพัฒนาเครื่องมือ2ตัวมีสติมีปัญญาปัญญาเนี่ยจะมีได้จิตต้องมีสมาธิสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาแต่สมาธิที่ถูกด้วยนะสมาธิชนิดมิจฉาสมาธิทำให้โง่มากกว่าเก่าสัมมาสมาธิเป็นสมาธิที่ประกอบด้วยสติมิจฉาสมาธิไม่มีสตินั่งแล้วเห็นโน้นเห็นนี่อะไรอย่างเงี้ยเลอะเทอะเปลือเปื้อนไปสู้กิเลสไม่ได้กลายเป็นเครื่องมือของกิเลสนี่สติกับปัญญาสติจะเป็นตัวรู้ว่ากำลังมีสภาวะอะไรอยู่ปัญญาก็จะเห็นว่าสภาวะแต่ละตัวนั้นล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคำว่าเป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์ทรมานนะเมื่อกี้หลวงพ่อบอกแล้วคำว่าทุกขังเนี่ยไม่ใช่ทุกขเวทนาทุกขเวทนาเช่นเราไม่สบายนะป่วยไข้อย่างเงี้ยเป็นมีร่างกายมีความทุกข์นี่เรียกว่าทุกขเวทนาแต่ทุกข์ในไตรลักษณ์นี่เรียกว่าทุกขลักษณะคนละอันกันทุกข์มีหลายทุกข์นะมีทั้งหมดทั้ง10ชนิดนะทุกขลักษณะก็คือสภาวะที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายทุกขสัจก็ไปอีกแบบหนึ่งนะสิ่งที่เรียกว่าทุกขสัจทุกขอริยสัจนะก็คือรูปนามคือขันธ์ห้านี่นะคือเรียกว่าทุกขอริยสัจนั่นคำว่าทุกฟังแล้วนึกว่าอันเดียวกันที่จริงมีตั้งหลายแบบนะหัดรู้สภาวะขั้นแรกสุดถ้าไม่รู้สภาวะนะของสภาวะธรรมทั้งรูปธรรมนามธรรมแต่ละตัวนะเราจะไม่เห็นไตรลักษณ์เพราะไตรลักษณ์แสดงตัวอยู่ที่ตัวสภาวะธรรมไม่มีสติรู้สภาวะธรรมไม่มีทางเห็นไตรลักษณ์ปัญญาไม่มีทางเกิดเลยงั้นหัดรู้สภาวะนะ
อย่างพวกเราเนี่ยคนไหนขี้โกรธหัดรู้ไปเรื่อยๆใจมันโกรธขึ้นมารู้ทันนะใจมันหายโกรธรู้ทันนะพอเรารู้ทันสภาวะของความโกรธความโกรธมันเกิดบ่อยสำหรับคนที่โกรธบ่อยๆนะก็ดูความโกรธเป็นตัวหลักความโกรธผุดขึ้นมารู้ทันตรงที่เรารู้ทันว่ามีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็เรามีสตินี่เราเห็นความโกรธมันเกิดขึ้นนะมีสติเกิดขึ้นความโกรธมันจะดับอัตโนมัติเพราะความโกรธเป็นกิเลสเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติอย่างเราขี้โมโหอย่างนี้นะตามองเห็นรูปใจก็โกรธหูได้ยินเสียงใจก็โกรธจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจก็โกรธคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็โกรธอีกนะเนี่ยความโกรธมันเกิดบ่อยสำหรับคนขี้โกรธเราใช้ความขี้โกรธของเราเนี่ยมาทำกรรมฐานโกรธขึ้นมาก็รู้โกรธขึ้นมาก็รู้การที่เรารู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆนะวันแล้ววันเล่าเนี่ยต่อไปจิตมันจำสภาวะความโกรธได้แม่นยำมันรู้ว่าความโกรธรูปร่างเป็นอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะมันเกิดเพราะอย่างนี้อย่างนี้นะเกิดขึ้นมาแล้วมันทำงานอย่างนี้อย่างนี้จะเห็นนะเรียกว่าเห็นลักษณะ4ประการของสภาวะธรรมลักษณะแรกคือลักษณะเฉพาะตัวเนี่ยความโกรธมันรูปร่างอย่างเนี้ยนะเป็นความรู้สึกอย่างเนี้ยเรียกว่าความโกรธรู้ว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้วมันทำงานยังไงนะมันทำงานยังไงมันจะมาครอบงำใจเรานะให้ทำลายล้างสิ่งต่างๆอารมณ์ที่ไม่ถูกใจอะไรเงี้ยมันผลักดันแล้วถ้าความโกรธเกิดแล้วนะมันทำงานแล้วเนี่ยมันมีผลยังไงเราก็จะเห็นมีผลเป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อนของจิตใจเราก็จะเห็นลึกลงไปทำไมมันโกรธอยู่ๆความโกรธไม่เกิดหรอกต้องมีเหตุอย่างบางคนนะบอกว่าไม่เคยอาฆาตใครเลยอย่างซูสีไทเฮาบอกไม่เคยอาฆาตใครสักคนเลยทำไมไม่อาฆาตใครไม่พอใจใครคนนั้นก็ตายแล้วนะไม่ต้องอาฆาตเสียเวลาอย่างนี้เรียกว่ามันไม่อาฆาตเพราะไม่มีสิ่งเร้าไม่มีอารมณ์มายั่วให้อาฆาตหรืออย่างพวกเรานะพื้นจิตของเราอาจจะขี้โกรธก็ได้แต่บุญบารมีเราสร้างมาเยอะเรากระทบแต่อารมณ์ที่ถูกอกถูกใจตลอดเวลาไม่มีอารมณ์ที่ไม่ชอบเลยเพราะฉะนั้นความโกรธเนี่ยไม่มีโอกาสแสดงตัวให้เราดูนะมันมีเงื่อนไขนะไม่ใช่อยู่ๆมันจะโกรธได้ตามใจชอบนะงั้นความโกรธก็มีเหตุให้เกิดคือมันต้องกระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจนะถ้ามันกระทบอารมณ์ที่ถูกใจมันก็ไม่โกรธโกรธก็เพี้ยนแล้วล่ะเนี่ยเราค่อยๆสังเกตไปเราจะเห็นว่าสภาวะแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันสภาวะแต่ละตัวมีบทบาทไม่เหมือนกันนะแต่มันเป็นกลุ่มๆอย่างกิเลสก็ทำบทบาทของกลุ่มกิเลสกุศลก็ทำบทบาทของกลุ่มกุศลนะมีเป็นกลุ่มๆเหมือนกันแต่ว่าลักษณะเฉพาะตัวเนี่ยแตกต่างกันนะอย่างราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นกลุ่มของกิเลสมันก็ทำให้ใจเร่าร้อนแต่มันร้อนคนละแบบร้อนคนละแบบร้อนเพราะราคะเนี่ยบางคนรู้สึกแหมอบอุ่นสบายด้วยซ้ำไปร้อนเพราะโทสะนี่แหมมันแผดเผาร้อนเพราะโมหะบางคนไม่รู้เลยว่าร้อนดูยากที่สุดเลยแต่ถามว่ามันร้อนไหมมันร้อนมันอยู่ในกลุ่มกิเลสที่แผดเผาเราให้เราร้อนแต่แต่ละตัวนะมีบทบาทแตกต่างกันการทำงานของสภาวะแต่ละตัวก็มีผลต่างกันอย่างกิเลสทั้งหลายทำงานขึ้นมาก็มีผลเป็นความทุกข์รออยู่ข้างหน้ากุศลทำงานขึ้นมาก็มีผลเป็นความสุขรออยู่ข้างหน้ามีผลที่แตกต่างกันนี่เราจะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้นะแต่ว่าไม่ต้องรู้ละเอียดอย่างที่หลวงพ่อบอกนี่ก็ได้แค่รู้ว่าสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วก็หายไปรู้แค่นี้พอแล้วนะพอที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้แล้วงั้นที่หลวงพ่อพูดออกไปรายละเอียดให้ฟังเนี่ยเพื่อให้เห็นนะว่าธรรมะจริงๆลึกซึ้งมากเลยประณีตลึกซึ้งมาก
ลึกซึ้งถึงขนาดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยคิดจะไม่สอนเบื้องต้นท่านคิดจะไม่สอนอันนี้เป็นลักษณะไม่ใช่ลักษณะเฉพาะของพระพุทธเจ้าด้วยนะเท่าที่เคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ยพระอรหันต์ทุกองค์เนี่ยตอนที่บรรลุครั้งแรกเนี่ยตอนที่บรรลุใหม่ๆไม่คิดจะสอนเหมือนกันทั้งนั้นเลยเพราะรู้สึกว่าธรรมะอันนี้ประณีตลึกซึ้งเหลือเกินสอนไปก็คงเหนื่อยเปล่าใจจะคิดอย่างนี้นะสอนไปก็เหนื่อยเปล่าเหมือนสีซอให้ควายหูหนวกฟังนะไม่ใช่ควายหูที่แจ่มใสฟังชัดสีซอให้ควายหูหนวกฟังนะไม่มีประโยชน์อะไรแต่พอผ่านเวลามาช่วงหนึ่งนะใจมันก็เริ่มนึกขึ้นได้เมื่อก่อนเราก็เหมือนเขานี่หว่าทำไมเราผ่านมาจนได้เพราะฉะนั้นคนอื่นซึ่งมีบุญวาสนาบารมีก็ยังมีอยู่ถ้าเขาได้ฟังธรรมอย่างนี้เขาก็จะพ้นได้เหมือนกันนะใจมันจะเกิดกรุณาก็ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาจนถึงพวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยตอนที่ท่านเข้าใจธรรมะกันใหม่ๆท่านไม่อยากสอนหรอกรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยเปล่าแต่พอผ่านมาช่วงหนึ่งนะความกรุณาในใจมันจะทำงานแล้วสร้างซิมโบลิกสัญลักษณ์ของความกรุณานี่ก็คือพรหมเพราะพรหมมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเขาบอกว่าพระพรหมมาอาราธนาให้แสดงธรรมถามว่าถ้าพระพรหมไม่อาราธนาพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมไหมแสดงแน่นอนเพราะท่านสร้างบารมีมาเป็นสัมมาสัมพุทธะได้รับพยากรณ์ว่าจะได้เป็นสัมมาสัมพุทธะมันถึงพรหมไม่อาราธนาท่านก็แสดงนี่แต่พรหมเนี่ยนะอาจจะมีพรหมจริงๆก็ได้แต่ที่แน่นอนก็คือมันคือสัญลักษณ์ของความกรุณานี่ท่านก็พยายามย่อยธรรมะธรรมะสำหรับบางคนละเอียดถึงจะรู้เรื่องบางคนหยาบๆก็รู้เรื่องงั้นท่านจะแจกแจงธรรมะให้ธรรมะอย่างนี้กับคนนี้ให้ธรรมะอย่างนี้กับคนนี้พวกเทวดาเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอภิธรรมให้อย่างพวกเราเรียนอภิธรรมเราปวดหัวเราเรียนแค่พระสูตรเราพ้นทุกข์กันได้แล้วงั้นแต่ละคนเนี่ยท่านสอนไม่เหมือนกันท่านถึงได้ชื่อว่าภัควะโตผู้จำแนกแจกธรรมจำแนกไม่ใช่แจกส่งเดชมีอะไรก็แจกเหมือนกันหมดไม่ใช่แต่ท่านจำแนกคนจำแนกประเภทนะแล้วก็แจกธรรมะให้พอดีเพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อพูดลงไปลึกหน่อยนะเพราะบางคนมันอยากเรียนแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ต้องการขนาดนี้ของเราเรียนง่ายๆเลยนะคอยรู้ความรู้สึกของตัวเองไปนะความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นก็คอยรู้ไปเรื่อยๆก็จะเห็นนะความรู้สึกทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับไม่มีเลยความรู้สึกที่เกิดแล้วไม่ดับสุขหรือทุกข์ดีหรือชั่วนะเกิดแล้วดับทั้งสิ้นค่อยๆหัดรู้หัดดูไปไม่ใช่ของยากตอนภิกษุนะปัญจวัคคีย์ตอนปัญจวัคคีย์ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าพอฟังแล้วโกณฑัญญะคนเดียวนะครั้งแรกกันแรกที่เทศนะธรรมจักรเนี่ยโกณฑัญญะฟังครั้งเดียวได้พระโสดาบันตรงที่โกณฑัญญะได้พระโสดาบันนะโกณฑัญญะเกิดความรู้ขึ้นมาข้อหนึ่งว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดาสิ่งใดสิ่งหนึ่งคืออะไร something ก็คือสภาวะธรรมแต่ละตัวนั่นเองมีความเกิดขึ้นใช่ไหมนั่นเป็นสภาวะธรรมที่ยังเกิดดับเรียกว่าสังคตธรรมธรรมะที่ไม่เกิดไม่ดับมีอยู่นะคือพระนิพพานเรียกว่าอสังคตธรรมงั้นพระโสดาเห็นอะไรเห็นว่าสภาวะทั้งหลายที่มันเกิดเนี่ยดับทั้งสิ้นเห็นอย่างนี้นะก็จะรู้เลยว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวรตัวเรานี้ก็ไม่มีความเที่ยงแท้ถาวรอะไรหรอกเป็นของยืมโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างร่างกายเราก็ยืมโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวความรู้สึกนึกคิดมันก็เกิดนะจากเหตุปัจจัยหลายอย่างมากระทบกัน
จิตใจมันก็อาศัยรูปนี้เกิดขึ้นมานะอาศัยวัตถุก็อาศัยจิตทำให้ปรากฏขึ้นมาอิงอาศัยซึ่งกันและกันไปนี่เราค่อยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งนะใจมันเห็นความจริงนะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับพูดง่ายๆสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับแต่ละวันลองสังเกตดูจริงหรือไม่จริงนะสังเกตนะไม่ใช่คิดคนละอันกันคิดเอาเป็นปัญญาที่เกิดจากการคิดยังกิเลสหนังไม่ถลอกหรอกคิดเก่งๆแล้วสนองกิเลสอีกกลายเป็นกูเก่งซะอีกนะแล้วต้องเห็นเอาการเห็นสภาวะธรรมทั้งหลายตรงตามความเป็นจริงนะก็คือเห็นมันเป็นไตรลักษณ์คำว่าวิปัสสนากรรมฐานนะคำว่าวิปัสสนานะปัสสนะแปลว่าการเห็นวิแปลว่าแจ้งเห็นแจ้งเห็นถูกต้องเห็นตรงตามความเป็นจริงคือเห็นไตรลักษณ์เพราะฉะนั้นมีสติอย่างเดียวยังไม่ขึ้นวิปัสสนานะต้องเห็นไตรลักษณ์ได้จะเห็นไตรลักษณ์ได้จิตต้องตั้งมั่นแต่เป็นกลางคือมีสมาธิที่ถูกต้องจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องคือจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางด้วยเป็นที่หลวงพ่อย้ำแล้วย้ำอีกว่าต้องฝึกจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ดูนะจิตที่เป็นผู้รู้นั่นแหละคือจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางพอจิตเป็นผู้รู้ปุ๊บสภาวะทั้งหลายจะแยกตัวออกไปอย่างเรานั่งอยู่เนี่ยจิตเป็นคนรู้ปุ๊บจะเห็นเลยร่างกายก็ส่วนหนึ่งจิตก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคนละส่วนกันกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งเป็นคนละอันกันนะความสุขเกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นอีกร่างกายก็ส่วนหนึ่งความสุขความทุกข์ในร่างกายก็ส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่อยๆแยกสภาวะออกไปนะนี่พอมีความสุขเกิดขึ้นก็มีสภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาเกิดราคะยินดีพอใจในความสุขนะความราคะเนี่ยก็เป็นสภาวะอีกกลุ่มหนึ่งนะไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ความสุขนะเป็นสภาวะอีกตัวหนึ่งเรียกว่ากลุ่มสังขารขันธ์นะอยู่ในกลุ่มของสังขารจิตเป็นคนรู้อยู่ในกลุ่มของวิญญาณขันธ์เนี่ยการที่เรามีจิตที่เป็นผู้รู้ขึ้นมานะเราจะเริ่มแยกขันธ์ได้นั่งอยู่เห็นรูปมันนั่งใจเป็นคนดูสุขทุกข์เกิดขึ้นในกายนะใจเป็นคนรู้นะเห็นเลยสุขทุกข์เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่กายด้วยนะเป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตด้วยนะค่อยๆดูไปโลภโกรธหลงนะก็เป็นสิ่งถูกรู้ถูกดูอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ความสุขความทุกข์ไม่ใช่จิตนะเป็นสภาวะอีกกลุ่มหนึ่งเรียกกลุ่มของสังขารนะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเราจะเห็นนะมันแยกสิ่งที่เรียกว่าตัวเราถูกแยกเป็นส่วนๆได้เพราะมีใจตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูถ้าขาดจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีสมาธิที่ถูกต้องการแยกขันธ์จะเกิดขึ้นไม่ได้แยกธาตุแยกขันธ์ทำไม่ได้นั้นนามรูปปริเฉทญาณเนี่ยเป็นปัญญาเบื้องต้นยังไม่ได้เลยนะจะแยกรูปแยกนามได้ต้องเห็นนะรูปมันนั่งนามคือใจเป็นคนรู้เนี่ยเรียกแยกรูปแยกนามรูปมันหายใจนะใจเป็นคนรู้นะอย่างนี้เรียกว่าแยกรูปแยกนามจิตใจเป็นนามนะหรือความรู้สึกต่างๆมันเป็นนามเหมือนกันแต่เป็นนามคนละชนิดกับตัวผู้รู้นะจิตนั้นเป็นนามเรียกว่านามจิตความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเป็นอีกนามหนึ่งเรียกว่านามเจตสิกคนละอันกันมันก็แยกออกจากจิตโกรธกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันโลภกับจิตก็เป็นคนละอันกันฟุ้งซ่านกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันยังกำลังโกรธอยู่เนี่ยจิตเป็นคนดูนะมันจะเห็นเลยความโกรธกับจิตนะไม่เกี่ยวข้องกันหรือความโลภเกิดขึ้นสติรู้ว่ามีความโลภจิตมีสมาธิตั้งมั่นเป็นคนดูมีสมาธิถูกต้องปัญญาก็จะเกิดก็จะเห็นเลยทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงหรืออะไรที่ถูกรู้ถูกดูเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นของที่แปลกปลอมเข้ามาแล้วเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการที่เรามีจิต
ตั้งมั่นเป็นคนดูได้เนี่ยเรียกว่าเรามีสัมมาสมาธินะสัมมาสมาธิอย่าไปแปลว่าสงบนะสมาธิไม่ได้แปลว่าสงบนะไปดูพจนานุกรมเจ้าคุณประยุทธ์นะสมเด็จประยุทธ์นะให้เขียนไว้ชัดเลยสมาธิคือความตั้งมั่นนะความตั้งมั่นกระติกน้ำตั้งอยู่บนโต๊ะเรียกว่าสมาธิไหมไม่ใช่นะมันความตั้งมั่นของจิตบางคนพูดถึงนิพพานนิพพานนิพพานแปลว่าดับแปลว่าเย็นอย่างเงี้ยไฟดับนะก็ไฟนิพพานนะอุ่นข้าวต้มมาร้อนๆแล้วต้มเขาต้มมาร้อนๆทิ้งไว้แล้วมันเย็นข้าวต้มนี้นิพพานแล้วอะไรเงี้ยมันคนละโลกกันนั่นภาษาทำให้เราหลงเท่านั้นเองคำว่าตั้งมั่นอยู่เนี่ยไม่ใช่ตั้งอย่างกระติกเนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะไม่ล้มเรียกว่ามีสมาธิเงี้ยไม่ใช่สมาธิเป็นความตั้งมั่นของจิตไม่คลอนแคลนนะไปด้วยอารมณ์สิ่งเราทั้งหลายมันถอนตัวออกมาเป็นแค่คนดูภาษาสมัยใหม่หน่อยคือมันไม่อินกับอะไรมันไม่อินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะมันตั้งมั่นออกมาเป็นแค่คนดูของเราเนี่ยเวลาจิตไปรู้อะไรมันจะอินนะตรงนั้นแหละมันไม่ตั้งมั่นมันถลำลงไปมันไปอินนะแต่ถ้ามันตั้งมั่นมันไม่อินนะมันก็แค่สักว่าเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วมันถึงจะเกิดปัญญาเห็นว่าโลภมาแล้วโลภไปโกรธมาแล้วโกรธไปหลงมาแล้วหลงไปนะสุขทุกข์มาแล้วก็ไปดีชั่วอะไรๆมาแล้วก็ไปสุดท้ายมันจะปิ๊งขึ้นมานะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละล้วนแต่มาแล้วก็ไปทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วดับทั้งสิ้นตรงนี้แหละที่จะเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมคือเห็นภาพรวมของจักรวาลทั้งจักรวาลเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเราเนี่ยนะตั้งแต่ตัวเราภายในนี้ออกไปยันโลกข้างนอกจักรวาลภายนอกเนี่ยเกิดแล้วดับทั้งสิ้นไม่มีอะไรคงที่เลยนะงั้นเข้าใจลึกซึ้งลงที่จิตใจตนเองอันเดียวเนี่ยเข้าใจโลกพระพุทธเจ้าท่านถึงใช้ได้ชื่อว่าโลกวิทูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งทั้งโลกภายในโลกภายนอกรู้อย่างแจ่มแจ้งหมายถึงอะไรรู้ว่าทั้งหมดนั้นตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์พวกเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะหัดให้ใจมันเป็นคนดูก่อนนะหลวงพ่อเทศน์ไว้เยอะแยะเลยนะวิธีฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูเนี่ยนะมี2วิธีหลักๆอันหนึ่งทำฌานที่ถูกต้องนะถึงฌานที่2เนี่ยจะได้ตัวรู้มา2 ถึง 8เนี่ยมีตัวรู้อีกอันหนึ่งทำให้ได้ความตั้งมั่นชั่วขณะเรียกว่ามีคณิกาสมาธินะใช้วิธีรู้สภาวะทั้งหลายถูกต้องตามความเป็นจริงสภาวะที่เกิดบ่อยคือสภาวะที่จิตหลงไปคิดนี่เกิดบ่อยที่สุดเลยวันๆหนึ่งงั้นครูบาอาจารย์จะเน้นตรงที่จิตหลงไปคิดจิตหลงไปคิดแล้วรู้จิตหลงไปคิดแล้วรู้มันจะรู้ได้ทั้งวันเลยมีเยอะในสุดจิตจำสภาวะหลงคิดได้นะพอหลงคิดปุ๊บสติรู้ได้ด้วยตัวเองไม่เจตนาจะรู้เพราะสติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นแล้วพอสติรู้ทันว่าหลงคิดความหลงคิดดับปั๊บความตั้งมั่นจะเกิดอัตโนมัตินะสมาธิที่ถูกต้องจะเกิดอัตโนมัติเนี่ยพยายามฝึกไปมีสตินะมีจิตตั้งมั่นแล้วมันจะมีปัญญาเห็นไตรลักษณ์เนี่ยกระบวนการที่เราจะพัฒนาจิตใจตนเองไปสู่ความพ้นทุกข์ถ้าทำอย่างที่หลวงพ่อบอกได้นะพวกเราจะพ้นทุกข์แต่ฟังครั้งเดียวยากนิดหนึ่งนะแนะนำให้ไปฟังหลายๆทีฟังที่หลวงพ่อสอนพวกเราวันนี้แหละฟังแล้วฟังอีกเมื่อก่อนนะเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่จังหวัดอะไรหลวงพ่อจำไม่ได้นะทางเมืองชนหรืออะไรนะตอนนั้นหลวงพ่ออยู่เมืองการเข้าไปเรียนที่เมืองการนะแล้วก็ได้เทปในยุคนั้นยังไม่มีซีดีเป็นเทปแล้วนะได้เทปไปม้วนหนึ่งฟังจนเทปยืดเลยนะพอเทปยืดเนี่ยก็เข้าใจว่าการปฏิบัติเขาทำกันยังไงงั้นพวกเราฟังแล้วฟังอีกถึงจุดหนึ่งมันคงไม่โง่ตลอดกาลหรอกไม่งั้นไม่มีบุญว่าไม่มีโอกาสฟังธรรมหรอก
มีโอกาสฟังธรรมก็ถือว่ามีบุญแล้วละก็หัดดูสภาวะแต่ละสภาวะไปนะแล้วก็เห็นทุกสภาวะเหมือนกันคือเกิดแล้วดับเหมือนกันดูไปอย่างนี้นี้เราจะเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดดับได้สภาวะแต่ละตัวแยกออกจากกันได้จิตต้องตั้งมั่นจิตต้องเป็นคนดูแนะนำให้ไปฟังไปดู YouTube ที่หลวงพ่อเทศไว้มีเยอะแยะนะหรือไม่มีเน็ตฟังก็เอาซีดีไปฟังมีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่องค์หนึ่งท่านถึงขนาดบอกลูกศิษย์ท่านเลยนะว่าซีดีหลวงพ่อเนี่ยแผ่นเดียวนี้แหละถ้าเข้าใจก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะแค่แผ่นเดียวเท่านั้นนะไม่ต้องเยอะงั้นเราไปฟังนะฟังแล้วฟังอีกนั้นคงไม่โง่ถาวรหรอกแต่อย่าฟังแล้วคิดเอานะฟังแล้วก็คิดไปเรื่อยๆใช้ไม่ได้ฟังแล้วก็สังเกตของจริงในใจของเราเองแล้วมันถึงจะได้ของจริงดูความจริงดูของจริงนี่สัมผัสสัจธรรมคือตัวความจริงได้คิดเอาไม่ใช่ของจริงความคิดความฝันไม่ใช่ของจริงนะถามหมายเลข2ครับส่งการบ้านในรอบปีค่ะขอหลวงพ่อช่วยแนะนำให้ลูกนำไปปฏิบัติเพื่อความเจริญยิ่งขึ้นในธรรมค่ะปฏิบัติดีขึ้นเยอะแล้วนะปีนี้รู้ไหมก็รู้แล้วมาถามทำไม เราภาวนานั่งก็มีศีลไว้นะทุกวันทำในรูปแบบเวลาที่เหลือก็คอยรู้สึกกายรู้สึกใจเห็นมันทำงานไปเรื่อยๆนะนี่ถ้าใจเราตั้งมั่นแล้วก็สติเกิดบ่อยๆเห็นสภาวะมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะสุดท้ายปัญญามันก็เกิดวิมุตติมันก็เกิดนะแต่ตอนนี้จิตมันไม่เข้าบ้านรู้สึกไหมจิตมันอยู่ข้างนอกจิตอยู่ข้างนอกก็รู้เอาวิธีทำให้จิตกลับเข้าไปทำยังไงอย่าทำอย่างที่ทำตอนนี้ถ้าทำอย่างนี้มันจะแน่นนะหายใจเฉยๆหายใจด้วยใจปกตินะใจอยู่ข้างนอกรู้ว่าใจอยู่ข้างนอกเราก็หายใจไปสบายๆเดี๋ยวมันจะกลับมาเองนะจะกลับเข้ามาเองตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เพ่งอุตรุดเลยอย่าไปดึงให้มันกลับเข้ามานะให้มันกลับเองตอนนี้ใจหลงไปคิดทราบไหมนะดูอย่างนี้นะดูสภาวะไปอ้าวหลงไปคิดแล้วหัดดูแต่ว่าทำไมหลวงพ่อรู้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเหมือนครูเห็นหน้านักเรียนก็รู้แล้วเด็กคนไหนดื้อเด็กคนไหนไม่ดื้ออะไรเงี้ยมันเป็นทักษะของครูนะไม่ใช่กายสิทธิ์วิเศษอะไรนักหนาหรอกเป็นเรื่องง่ายๆครูทั้งหลายมองหน้าเด็กก็รู้แล้วเด็กเป็นยังไงตอนนี้เด็กใจลอยแล้วรู้ไหมเนี่ยเวลาเด็กเรียนหนังสือเราเป็นครูเงี้ยเด็กมันฟังเราตาแป๋วๆนะแต่ใจมันลอยเงี้ยครูรู้ไหมครูรู้นะคนที่เป็นครูอย่ารู้เลยเด็กมันหลงหนูเห็นไหมเวลาจิตมันหลงให้รู้บ่อยๆแต่อย่ารักษาจิตผู้รู้นะไม่ต้องรักษาแล้วจิตออกไปอยู่ข้างนอกก็รู้ว่าจิตอยู่ข้างนอกไม่ต้องดึงคืนพอจิตกลับเข้ามาแล้วก็ไม่รักษาเอาไว้นะปล่อยให้ทุกอย่างมันทำงานตามที่มันเป็นเรามีสติตามระลึกรู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆงงแล้วรู้ไหมเนี่ยงงแล้วก็รู้ว่างงนะหัดรู้สภาวะเป็นช็อตไปอย่างเงี้ยต่อไปหมายเลข37ครับบางทีถามหลวงพ่อนะแล้วได้รับคำตอบเนี่ยนะยังงงไปอีกพักหนึ่งนะกว่าจะเข้าใจครั้งหนึ่งหลวงพ่อไปหาหลวงปู่ดุลนะหลวงปู่ดุลสอนธรรมะให้บทหนึ่งบอกว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงท่านก็ถามต่อเข้าใจไหมหลวงพ่อก็เรียนท่านไม่เข้าใจครับแต่ผมจะจำไว้ท่านบอกจำไว้นะ
เนี่ยใช้เวลาย่อยธรรมะของท่านเนี่ยตั้ง20 ปีนะใช้เวลาตั้งนานนะเพราะงั้นมาสิ่งที่หลวงพ่อสอนแล้วเรางงอย่าไปคิดเอานะยิ่งคิดยิ่งงงนะหัดรู้สภาวะของเราต่อไปเดี๋ยวจุดหนึ่งมันจะปิ๊งขึ้นมาโอ้ยหลวงพ่อสอนมันอยู่ตรงนี้เองคนต่อไปเบอร์อะไรนะหมายเลข37ครับโยมใช้การเคลื่อนไหวมือและพุทโธเป็นวิหารธรรมตอนนี้จิตเฉยๆไม่อยากยุ่งกับโลกเห็นกิเลสได้กราบขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาค่ะเห็นกิเลสบ่อยไหมไม่ต้องใช้พยักหน้านะไม่ต้องพูดไม่บ่อยนะที่ไม่บ่อยเนี่ยเพราะเราไปเพ่งเอาไว้นะขยับมือเราก็ยังไปเพ่งลองขยับให้หลวงพ่อดูซิเห็นไหมว่าจิตมันไหลไปอยู่ที่นิ้วนะต่อไปเวลาขยับเนี้ยขยับเนี่ยแล้วจิตมันไหลไปอยู่ในนิ้วนะก็รู้ทันนะแล้วเสร็จแล้วมันก็ไปเพลินอยู่ที่นิ้วเนี่ยนี่อย่างนี้มันคือการเพ่งเนี่ยนะใจมันจะเฉยไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครไม่ค่อยมีกิเลสให้เห็นเพราะมันไปติดนิ่งๆอยู่นะงั้นวิธีปฏิบัติจะทำยังไงอย่างเราขยับเนี้ยขยับได้ไหมขยับได้อย่างที่โยมทำเนี่ยทำได้นะแต่พอเราจงใจทำเนี่ยใจมันแน่นขึ้นมารู้ว่าใจเราแน่นแล้วจงใจมากไปขยับไปนะใจเราเพลินไปอยู่ที่นิ้วรู้ว่าใจเราไหลไปอยู่ที่นิ้วขยับไปแล้วรู้ทันใจตัวเองไปแล้วเราจะพัฒนาถ้าขยับแล้วก็บังคับใจเครียดอยู่ตลอดใช้ไม่ได้ขยับไปแล้วก็เพลินอยู่กับนิ้วอย่างเงี้ยก็ใช้ไม่ได้นะขยับแล้วรู้ทันว่าตอนนี้ใจลงไปอยู่ที่นิ้วแล้วใจหนีไปเรื่องอื่นแล้วอะไรเงี้ยขยับแล้วรู้ทันใจตัวเองนะแล้วมันจะพัฒนาได้ของโยมนะดูจิตได้จิตวอกแวกเก่งนะงั้นดูจิตได้ก็ดูไปเลยแต่ว่าเราขยับไปแล้วจิตเราเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงคอยรู้เอานะนั่งเถอะนั่งการดูจิตนะดูได้หลายอย่างนะโยมนั่งเถอะนะนั่งยืนนานเดี๋ยวเมื่อยอันแรกดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกโลภรู้สึกโกรธรู้สึกหลงอีกอันหนึ่งดูตัวพฤติกรรมของจิตเดี๋ยวก็วิ่งไปดูวิ่งไปฟังวิ่งไปดมกลิ่นวิ่งไปลิ้มรสวิ่งไปรู้สัมผัสทางกายวิ่งไปคิดนึกทางใจเนี่ยรู้พฤติกรรมของมันนะหรือบางทีมันก็ไปแทรกแซงอารมณ์นะเจออารมณ์อันนี้ไม่ชอบเจออารมณ์อันนี้ชอบอะไรเนี่ยแทรกแซงเข้าไปแทรกแซงพยายามไปละอันนี้พยายามไปรักษาอันนี้เนี่ยรู้ทันพฤติกรรมของมันนะงั้นเวลาที่เราดูจิตนะดูได้2 อันนะ1ดูความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่เกิดขึ้นอันที่2ดูการทำงานของจิตโดยตรงเลยนะดูได้หลายอย่างสนุกนะยิ่งภาวนาไปเรื่อยแล้วความรู้ความเข้าใจมันก็แตกฉานออกไปลึกซึ้งประณีตสนุกหลวงพ่อภาวนานะจะต่างกับพวกเราส่วนใหญ่หลวงพ่อภาวนาแล้วหลวงพ่อสนุกนะพอใจที่ได้ภาวนาเรียกว่ามีฉันทะส่วนพวกเราเนี่ยไม่อยากภาวนาหรอกแต่อยากได้มรรคผลนิพพานอยากมีความสุขเราอยากได้ผลเราไม่ได้พอใจที่จะทำเหตุอยากได้ผลเรียกว่ามีตัณหาพอใจที่จะทำเหตุที่ดีเรียกว่าฉันทะไม่เหมือนกันนะมีตัณหานะโลภขึ้นมาแล้วพยายามเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำอะไรไม่ได้อะไรขึ้นมาได้แต่ความอดทนอย่างเดียวแหละแต่ถ้ามีฉันทะเนี่ยนะสบายใจมีความพอใจที่จะเจริญสติเจริญปัญญาพอใจที่จะได้ฝึกจิตฝึกใจตัวเองพอใจที่จะได้รู้เท่าทันกายรู้เท่าทันใจตัวเองมันพอใจอย่างนี้มันจะขยันดูวิริยะจะเกิดแต่ถ้าเรามีตัณหาเราอยากได้ผลนะอยากได้ผลแต่ขี้เกียจทำเหตุวิริยะก็ไม่มีเพราะมันขี้เกียจแต่ถ้ามีฉันทะนะวิริยะมันจะเกิดเองฉันทะคือพึงพอใจที่ได้ทำเหตุไม่คำนึงหรอกว่าจะได้ผลเมื่อไหร่นะถ้าอยากได้ผลนะเรียกว่าตัณหานะถ้าพึงพอใจที่จะทำเหตุที่ดีนะเรียกว่าฉันทะไม่เหมือนกัน
อย่างหลวงพ่อนะเห็นเลยว่าใจเรามีความทุกข์ใจเรามีเปลือกหุ้มอยู่นะมันคล้ายๆมันถูกขังอยู่ข้างในนะดิ้นคลุกคลักหาทางออกไม่ได้แล้วใจมันรู้แล้วว่าจิตเนี้ยตกเป็นทาสจิตเป็นเฉลยนะถูกขังอยู่ถ้าเราตราบใดที่เรายังแหกคุกไม่ได้นะเราไม่เลิกปฏิบัติหรอกเราก็ดูไปเรื่อยๆนะว่ามันถูกขังอยู่ตรงไหนมันทำไมมันโดนขังอะไรเงี้ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งก็ทำลายคุกมันออกมาแต่ถ้าอยากพ้นทุกข์นะก็ดิ้นรนนะแต่ไม่ดูว่าเหตุผลของมันคืออะไรไม่ไปละที่เหตุจะมุ่งไปละที่ผลอันนั้นไม่มีวันสำเร็จละที่เหตุไม่ใช่ละที่ผลนะนี่หลักของธรรมะนะพยายามไปสังเกตของจริงๆดูเอาคนที่สามวันนี้เทศใช้เวลาเยอะแฮะหมายเลข114ครับส่งการบ้านครั้งแรกเพิ่งเริ่มปฏิบัติทุกวันปฏิบัติในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิขอคำแนะนำหลวงพ่อว่าควรจะไปทางไหนถึงจะเหมาะกับตัวข้าพเจ้าค่ะที่ข้าพเจ้าถามข้าพเจ้าก็ตอบว่าถูกแล้วนะที่ข้าพเจ้าทำนั้นน่ะทำมาถูกแล้วล่ะจิตเรามีพัฒนาการแล้วเห็นได้ด้วยตัวเองใจเราค่อยๆตื่นขึ้นมาเราเห็นจิตใจมันเคลื่อนไหวเราก็คอยรู้เอานะร่างกายเคลื่อนไหวก็คอยรู้เอาสามารถทำได้อยู่แล้วไปทำต่อที่ทำอยู่นะถูกแล้วมีผิดเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องธรรมชาติเช่นวันไหนขยันจะภาวนานะใจก็แน่นๆขึ้นมานะเพราะว่าไปบังคับมันไปวุ่นวายแทรกแซงมันถ้ารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นจะไม่แน่นหรอกนะที่แน่นเนี่ยเพราะว่าพยายามจะรู้ตลอดเวลาพยายามจะไม่ให้เผลออะไรเงี้ยมันจะอึดอัดนะอย่าไปพยายามเลยเผลอก็เผลอแต่เผลอแล้วรู้ให้ไวหน่อยวิธีที่เผลอแล้วรู้ให้ไวหน่อยก็คือมีเครื่องอยู่เช่นเราอยู่กับพุทโธพุทโธไปเงี้ยเวลามันเผลอมันจะลืมพุทโธไปคิดเรื่องอื่นนะพอมันคิดเรื่องอื่นสักแป๊บหนึ่งเราก็จะนึกให้ลืมพุทโธแล้วหลงละนะมันจะค่อยๆรู้ตัวได้เร็วหลงได้สั้นลงนะรู้ตัวได้เร็วขึ้นมีเครื่องอยู่แล้วก็อยู่กับเครื่องอยู่ของเราแต่ไม่ได้ไปเพ่งเครื่องอยู่นะถ้าเพ่งเครื่องอยู่จะอึดอัดแค่มีเครื่องอยู่เช่นหายใจไปรู้สึกตัวไปพุทโธไปรู้สึกตัวไปอะไรเงี้ยแล้วใจมันเป็นยังไงคอยรู้เอา ไปทำต่อไปที่ทำอยู่ใช้ได้นะดีเรียนได้เร็วอยู่หมายเลข143ครับรู้สึกเหมือนถูกแทรกแซงสะกดใจให้มีแต่มิจฉาทิฏฐิมิจฉาสมาธิ และหลงขาดสติจะทำเช่นไรคะใครสะกดล่ะนะไม่มีใครเขาสะกดเราหรอกเราไม่เคยชินที่จะมีสติมันก็ไม่ค่อยมีสติไม่เคยชินที่จะมีสมาธิมันก็ไม่ค่อยมีสมาธินะจุดอ่อนของหนูคือยังฟุ้งซ่านเยอะนะใจฟุ้งซ่านใจมีโมหะยังฟุ้งเก่งงั้นเราพยายามหายใจไปรู้สึกตัวไปหายใจไปรู้สึกตัวไปอานาปานสติอาจจะพ่วงพุทโธเข้าไปได้หายใจเข้าพูดหายใจออกโธเนี่ยอานาปานสตินะจะช่วยเรื่องเคลิ้มหลงเบลออะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะพยายามหายใจไว้เรารู้สึกหายใจแล้วรู้สึกไปใจจะได้ตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงของหนูมันฟุ้งแล้วก็ถ้าไม่ฟุ้งก็บังคับเอาไว้นะมันสุดโต่งมันเบี่ยงไปเบี่ยงมาอยู่2ตัวนี้เป็นหลักพื้นของจิตมันฟุ้งซ่านเก่งนะงั้นไม่ต้องตกใจหรอกคอยรู้ทันคอยรู้สึกไปหายใจเข้าพูดหายใจออกโทใจเราฟุ้งซ่านรู้ทันหายใจเข้าพูดหายใจออกโทใจเราสงบเรารู้ทันหายใจเข้าพูดออกโทใจไม่สบายอึดอัดรู้ทันหายใจเข้าพูดหายใจออกโทใจมีความสุขรู้ทันนะรู้ทันอย่างนี้นะรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปสบายๆ
ของหนูใจมันฟุ้งเก่งนั้นต้องมีเครื่องอยู่นะอยู่ไปดูมันเฉยๆเนี่ยมันก็กระโจนลงไปกระโจนตามอารมณ์ไปพยายามอยู่กับเครื่องอยู่เมื่อเช้าระหว่างเดินไปในป่าหน้าวัดพบสภาวะรูปและสภาวะนามเกิดดับ2-3 ขณะขณะนั้นพบว่าทุกความทุกข์สาหัสที่เจอดับไปแต่พอออกนอกวัดแรงของจิตไม่มีควรปฏิบัติอย่างไรคะก็มีสติรู้กายรู้ใจอย่างที่มันเป็นนะรู้ไปเรื่อยๆมันจะได้มีกำลังของหนูมันยังไม่มีกำลังนะใจมันยังไม่ค่อยมีกำลังมันยังฟุ้งเก่งอยู่มาอยู่ในวัดเนี่ยพลังงานที่ดีมันเยอะนะสมาธิเราก็เกิดง่ายหน่อยออกไปอยู่กับโลกข้างนอกมันเต็มไปด้วยคนหลงนะกระแสจิตที่หลงมันก็ดึงดูดให้เราหลงตามมันไปง่ายหน่อยเราอยู่ใกล้นะคนซึ่งมีสติเราก็จะมีสติง่ายเราอยู่ใกล้คนฟุ้งซ่านเราก็จะฟุ้งซ่านง่ายนะเป็นเรื่องธรรมดาใจมันดึงดูดกันพระพุทธเจ้าถึงบอกไงเราคบคนยังไงเราก็จะเป็นคนอย่างนั้นแหละงั้นเราก็เลือกนะอย่างเราไปที่วัดเนี่ยรู้สึกตัวได้ง่ายภาวนาง่ายเพราะมันเต็มไปด้วยคนรู้สึกตัวเต็มไปด้วยคนภาวนานะเนี่ยไปอยู่ในศูนย์การค้าไปดูเขาเดินขบวนอะไรเงี้ยมันมีแต่คนโกรธมีแต่คนหลงอะไรเงี้ยนะไม่สงบอ่ะมันดูอะไรไม่รู้เรื่องนะโลกมันก็ดึงดูดเราฟุ้งซ่านไปของหนูไปอยู่กับเครื่องอยู่ให้ดีนะแต่ไม่ได้บังคับตัวเองว่าต้องอยู่นะไม่งั้นมันยังเดินปัญญาไม่ได้จริงๆหรอกมันยังฟุ้งซ่านอยู่นะมาที่วัดมันสงบง่ายขึ้นใช่ไหมไม่จะเห็นสภาวะเห็นอะไรได้ชัดขึ้นออกไปอยู่กับโลกวุ่นวายแล้วก็เห็นอะไรไม่ชัดอีกนี่เราจะอยู่วัดทุกวันเนี่ยทำไม่ได้เราก็พยายามเอากายเอาใจของเราเป็นวัดของเราเองหลวงปู่ฟั่นท่านสอนวัดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจตัวเองคอยวัดใจตัวเองไปเรื่อยใจสุขใจทุกข์ใจดีใจชั่วคอยรู้ไปนั่นแหละเรียกว่าวัดท่านสอนอย่างนี้นะงั้นหนูไปคอยรู้ของตัวเองไปหมายเลข149ครับเคยเจอเหตุการณ์ที่จิตแสดงธรรมชาติเดิม2 ครั้งครั้งแรกความรู้สึกเหมือนคลื่นและเห็นทุกอย่างเป็นช็อตละเอียดเหมือนภาพสโลโมชั่นครั้งนั้นทำให้รู้ว่าทุกอย่างจบทุกอย่างเป็นธาตุธรรมชาติแม้แต่ธาตุรู้รอบ2ตอนนั่งกรรมฐานพบจิตจับสภาวะจิตตัดสภาวะและจิตที่ดูแล้วจิตย้อนกลับมาหาว่าจิตตัวที่ดูเป็นตัวที่เท่าไหร่เกิดความวาบณจุดนั้นและรู้ว่าตัวใดก็ตัวนั้นมันเกิดดับเปลี่ยนทุกตัวไม่มีเราทั้ง2 ครั้งจะเกิดสมาธิแบบรุนแรงอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าและจิตก็ค่อยๆหุบลงมาสู่ความปกติแต่เป็นความปกติที่เหมือนมีสมาธิออโต้เกิดขึ้นจนตอนนี้หลังครั้งที่2ภายในรู้สึกตัวถึงตัวสั่นกลางอกพร้อมๆกับรู้ลมหายใจตลอดเวลาประมาณ1 เดือนแล้วยังต้องปฏิบัติอย่างไรต่อไปสภาวะที่จิตโชว์ธรรมชาติเดิมทุกครั้งความรุนแรงจะเหมือนกันหรือไม่เพราะครั้งที่2รู้สึกเหมือนรู้ลงที่เดิมแต่ลึกซึ้งเท่าเดิมครับบอกไงดีอ่ะสังเกตดูสินะเวลาเผลอๆมันมีเราไหมนะตัวนี้ต้องสังเกตให้ดีนะอาการที่แสดงขึ้นมานั้นก็เป็นแค่อาการที่จิตแสดงขึ้นตัวสำคัญก็คือล้างกิเลสได้จริงไหมถ้ามันได้ธรรมะขั้นที่1นะมันจะไม่มีกระทั่งเงาของความเป็นตัวเรานะมันจะขาดเด็ดขาดเลยงั้นเราสังเกตใจเราเวลาเผลอๆนะถ้าอยู่ๆไปมองอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกเวลาเผลอๆนะดูซิว่ามันมีเราโผล่ขึ้นมาไหมนะแล้วก็การปฏิบัติเนี่ยถ้ามันเห็นในตัวกลางอกหมุนอยู่เนี่ยเห็นไปเรื่อยๆมันจะเหนื่อยนะถ้ามันเหนื่อยเนี่ยที่พักเรามีที่เดียวคือการทำสมถะกรรมฐานตัวอื่นใช้ไม่ได้เลยนะไปนอนไปแล้วก็ไม่หาย
บางทีนอนก็ยังเห็นมันหมุนอยู่นะงั้นต้องทำสมถะนะไม่งั้นปัญญามันล้ำหน้าไปนะอาการที่ปัญญาล้ำหน้าจะเป็นอย่างที่หนูเป็นตอนนี้นะสังเกตไหมมันยังเป็นเราอยู่เวลาคิดนะมันมีเรานะสังเกตให้ดีไปดูนะที่ทำอยู่นะดีแล้วล่ะขยันใช้ได้นะแต่ว่ารู้ใจเย็นๆรู้มันสบายๆไปเรื่อยแล้วถ้ามันเห็นในตัวนี้หมุนมากๆมันเหนื่อยกลับมาอยู่กับพุทโธมาอยู่กับลมหายใจอะไรก็ได้ให้ใจได้พักพอใจได้พักแล้วมันจะย้อนไปดูใหม่มันจะพัฒนาขึ้นหมายเลข153ครับลูกเจริญภาวนาและลึกรู้จิตที่เคลื่อนไหวไปตามอายตนะทั้ง6บางครั้งก็ตามทันจิตที่เคลื่อนไหวขอหลวงพ่อโปรดเมตตาชี้แนะการภาวนาขั้นต่อไปค่ะทำอย่างนี้แหละนะมีอยู่ขั้นเดียวนี้แหละถ้าเห็นจิตมันทำงานแล้วก็ดูมันไปเรื่อยๆตอนไหนดูจิตไม่ได้มาดูกายนะบางทีจิตมันหายไปก็ดูกายนะตอนไหนทำอะไรไม่ถูกก็ทำสมถะสมถะจำเป็นควรจะทำทุกวันนะไม่งั้นเดี๋ยวสมาธิเราไม่พอจิตมันจะหลอนเอาเจริญปัญญาไปรวดเดียวเนี่ยไม่ได้ทำสมาธิเลยเนี่ยถ้าสมาธิไม่พอในระหว่างเจริญปัญญาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นวิปัสสนูปกิเลสมันจะหลอกเราอย่างตอนนี้ใจเราไหลไปคิดทราบไหมเพ่งอยู่ทราบไหมนะอย่าไปเพ่งแล้วไม่ได้อะไรนอกจากความลำบากนะการเพ่งเราไม่ได้อะไรนอกจากความลำบากการที่เราหลงไปคิดเราไม่ได้อะไรหรอกนะมันก็เพลินไปเท่านั้นเองงั้นใจหลงไปคิดรู้ทันใจไปเพ่งอยู่รู้ทันนะใจเป็นยังไงรู้อย่างที่เขาเป็นไม่บังคับให้มันนิ่งๆนะตอนนี้เริ่มบังคับอีกแล้วนะอย่าไปบังคับมันปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแล้วมีสติตามระลึกรู้อย่างที่มันเป็นนะใจไหลแวบรู้ว่าไหลแวบนะใจเป็นยังไงรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปสบายๆนะไม่รีบร้อนที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีขึ้นเยอะเลยนะค่อยๆดูค่อยๆสังเกตไม่ได้ก้าวหน้าต่อไปอีกอย่าไปเพ่งนะเพ่งก็ไม่ได้อะไรหมายเลข157ครับคราวก่อนหลวงพ่อบอกว่าปัญญาล้ำไปให้ทำความสงบเพิ่มแต่ถูกทางโลกดึงไปและถามผู้ช่วยสอนท่านบอกทำความสงบผิดจะกลับไปทบทวนวิธีใหม่การปฏิบัติอื่นพอเข้าใจการกลับมาอยู่ปัจจุบันเห็นตอนกดแต่ไม่โดยรวมเพ่งไว้ครับถูกที่พูดมาถูกเป๊ะเลยรู้สบายๆนะรู้อย่างที่มันเป็นว่าใจเราเคลื่อนไปเรารู้ทันนะใจมันจะตั้งมั่นขึ้นอัตโนมัติสังเกตไหมใจมันชอบไหลไปคิดแวบแวบแวบนี่เวลากลัวมันไหลไปคิดก็ไปนั่งเพ่งมันนะก็ผิดอยู่2 อันนะหนึ่งหลงไปอันหนึ่งเพ่งเอาไว้นะก็คอยรู้ทันจิตมันหลงไปก็รู้ว่าหลงจิตไปเพ่งอยู่รู้ว่าไปเพ่งรู้อย่างที่มันเป็นที่ฝึกอยู่ดีขึ้นเยอะแล้วนะดีขึ้นเยอะแล้วแต่ก่อนนะใจมันปัญญามันล้ำไปตอนนี้สมาธิมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วละดีเห็นไหมร่างกายยกมือไหว้เห็นไหมตอนที่หลวงพ่อทักนะว่ายกมือไหว้อะมันหลงนะเนี่ยเราดูเป็นช็อตไปอย่างนี้แล้วไม่ใช่ต้องรู้ตัวตลอดเวลานะหลงก็รู้ว่าหลงไปเมื่อกี้หลงตอนนี้รู้ว่าหลงฝึกอย่างนี้เรื่อยๆสบายๆดีขึ้นเยอะแล้วล่ะนะตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่อไปดีหมายเลข167ครับคนสุดท้ายครับไม่ได้ส่งการบ้านหลวงพ่อมาปีครึ่งรู้สึกจิตใจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากจึงมีความกังวลใจเกี่ยวกับการภาวนาขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยแนะนำการภาวนาต่อไป
ต่อไปควรต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือไม่คะที่เราภาวนาช่วงนี้นะ เราดีขึ้นแล้วนะ ใจมันปลอดโปร่งมันสบายกว่าเมื่อก่อน ใจที่ธรรมชาติที่สุดอย่างขนาดนี้ได้ยินไหมใจที่เป็นธรรมชาตินะอย่างที่เป็นตอนนี้มันเป็นธรรมชาติดีหน้าที่เราก็คือพอใจเราเป็นธรรมชาติธรรมดาอย่างนี้นะก็สังเกตไปไม่มีอะไรที่ผ่านเข้ามาแล้วคงที่อยู่ความรู้สึกสุขเกิดแล้วก็หายไปความรู้สึกทุกข์เกิดแล้วก็หายไปความโลภโกรธหลงเกิดแล้วก็หายไปนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาสู่ความรับรู้เกิดแล้วก็หายไปทั้งหมดนะเนี่ยดูไปเรื่อยๆดูไปสบายๆนะด้วยจิตใจสบายอย่างนี้แหละดีที่ปฏิบัตินี่ถูกนะไม่ใช่ไม่ถูกนะถ้าปฏิบัติผิดนี่จะเครียดนะเพ่งเอาอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้นะดีแล้วล่ะลูกชายอายุ11 ขวบตอนนี้ชอบต่อยตีกับเพื่อนที่โรงเรียนและถูกพักการเรียนบ่อยๆควรจะสอนเขาอย่างไรดีคะหลวงพ่อไม่เคยมีลูกอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ลองไปถามพวกแนะแนวอาจารย์แนะแนวอะไรพวกนี้นะว่าเด็กอายุขนาดนี้อารมณ์เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเกิดจากอะไรจะแก้ไขผ่อนปลนได้ยังไงนะไปถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะถ้ามาให้หลวงพ่อสอนนะเดี๋ยวมันต่อยหลวงพ่อ หลวงพ่อสอนเด็กๆไม่เป็นหรอกนะไม่เคยเลี้ยงเด็กนะแต่อันหนึ่งนะก็คือลูกเรามีปัญหาใจเราทุกข์ไหมเนี่ยใจเราทุกข์เราเรียนของเรานะใจเราเป็นกลางแล้วเนี่ยมันจะมีสติปัญญามันจะไปดูว่าทำไมลูกเราถึงเป็นอย่างนี้ลูกเรามีปมเด่นยังไงมีปมด้อยยังไงนะปมเด่นเช่นอยากจะแสดงความเป็นซุปเปอร์แมนนะเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยเหนือคนอื่นอะไรเงี้ยอย่างนี้เรียกปมเด่นนะหรือมีปมด้อยเช่นขาดความอบอุ่นอะไรเงี้ยก็เลยอาละวาดให้คนสนใจอะไรเงี้ยเนี่ยเราต้องไปดูว่าจริงๆเป็นยังไงนะนี่หลวงพ่อไม่ได้เจอเด็กหลวงพ่อก็เลยไม่รู้หรอกเนี่ยถ้าเรารู้สาเหตุเขาเราก็แก้เคยมีนะคนหนึ่งนั้นเอาลูกมาให้หลวงพ่อเห็นนะเราบอกลูกดื้อที่สุดเลยนะทำอะไรก็บอกอะไรก็ไม่เชื่อเลยสักอย่างนะแล้วก็หน้านิ้วคิ้วขมวดใส่ลูกนะด่าลูกต่อหน้าหลวงพ่อเลยแล้วก็ถามหลวงพ่อว่าจะแก้ปัญหายังไงหลวงพ่อบอกแก้ที่แม่มันนะมีอารมณ์ไม่สบายนะก็ระบายใส่ลูกตลอดอะไรเงี้ยบอกไปกอดลูกให้เยอะๆหน่อยให้รักลูกให้เยอะๆหน่อยพอเด็กมันได้รับความอบอุ่นนะมันก็ดีขึ้นเมื่อเราต้องไปดูเหตุผลนะที่ทำไมเด็กใช้ความรุนแรงนะไปดูเหตุผลของเขาพอเข้าใจเหตุผลของเขาจะปรับยังไงจะแก้ยังไงค่อยดูอีกทีหนึ่งนะมีนะบางคนนะเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือเยาวชนเด็กมีปัญหาเด็กอะไรเงี้ยนะเขาไปให้คำปรึกษาพอเจอวันหนึ่งเจอเด็กมีปัญหาเยอะเลยตัวเองเครียดตัวเองภาวนาไม่เป็นดูจิตใจไม่เป็นกวาดขยะในใจไม่ออกกลับมาบ้านเนี่ยเอาความเครียดกลับมาไปสงเคราะห์เด็กอื่นนะกลับมาบ้านเนี่ยด่าลูกด่าสามีด่าอะไรอุตลุดเลยวันหนึ่งเพื่อนก็เตือนบอกคุณเดี๋ยวไปว่าสามีตลอดเวลาสิลองฟังเขาพูดบ้างนะเขามีเหตุผลอะไรของเขาฟังของเขาบ้างแกก็ได้ความคิดใหม่นะกลับมาบ้านก็บอกสามีคุณมีอะไรอึดอัดไม่พอใจคุณพูดมาเลยฉันจะฟังวันนี้จะฟังนะสามีถอนใจเฮือกเลยแหม
ดีจังเลยผมนะอัดอั้นมานานแล้วเนี่ยอยากจะพูดมานานแล้วแค่นี้เองอะนะยายคนนี้สติแตกแล้วชี้หน้าสามีอ้อไอ้แกเดี๋ยวนี้ปากมาอย่างนี้เหรอ ยังไม่ทันจะบรรยายเลยนะว่าคับข้องใจยังไงนะคือตัวเองนะรุกรานเยอะปรากฏว่าทั้งลูกทั้งสามีเนี่ยพากันหนีไปหมดเลยนะเหลืออยู่คนเดียวเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีปัญหาในบ้านเรานะคนอื่นด้วยนะไม่ใช่ของคนจีนนี้คนเดียวเวลาเรามีปัญหากระทบกระทั่งในบ้านเนี่ยใจเย็นๆแล้วลองดูเหตุผลกันทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทำไมเขาพูดอย่างนี้ทำไมเขาคิดอย่างนี้นะอย่างวันนี้ช่วงนี้เด็กจะรุนแรงก้าวร้าวกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกตกใจทำไมลูกเราก้าวร้าวมากขึ้นแต่ถ้าเราลองย้อนไปนะสมัยที่เราอายุแค่นี้เราก็เป็นนะผู้ใหญ่เขาก็รู้สึกว่าเด็กรุ่นนี้ก้าวร้าวเหมือนกันเมื่อ 3,000 กว่าปีก่อนนะมีนักปราชญ์กรีกคนหนึ่งนะชื่อเพลโตเขียนเอาไว้เลยบอกเด็กยุคนี้คือเด็กเมื่อ 3,000 ปีก่อนไม่เชื่อพระเจ้าคือไม่นับถือศาสนาไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ดื้อไม่มีเหตุผลประโยคที่เพลโตเขียนไว้เมื่อ 3,000 ปีก่อนมันก็คือสิ่งที่เรายุคนี้รู้สึกอีกแหละงั้นโดยธรรมชาติเนี่ยผู้ใหญ่มันจะรู้สึกกับเด็กนะแบบไม่เข้าใจเด็กจริงนี่ยิ่งเราไปกดดันมากๆนะเด็กมันยิ่งรุนแรงยิ่งก้าวร้าวนะถ้าฟังเขาคุยกันสบายๆนะกินข้าวกินนมคุยกันอะไรเงี้ยเปิดใจที่รู้เรื่องง่ายขึ้นแล้วอย่างเด็กตอนนี้รุนแรงเดี๋ยวโตขึ้นมันก็หายมันก็หายของมันเองแหละมันไม่รุนแรงตลอดชาติหรอกแต่ของหนูนะไปดูนะว่าเหตุผลมันคืออะไรที่ทำไมเขาถึงรุนแรงแล้วไปแก้ที่เหตุนะแก้ที่เหตุอยู่ที่เราเหตุอยู่ที่คนในบ้านเหตุอยู่ที่เพื่อนร่วมชั้นเรียนหรืออะไรดูวันนี้พอสมควรนะ